บางครั้งคนที่พูดน้อยที่สุดกลับดึงดูดได้มากที่สุดเพราะความเงียบคือสนามพลังงานที่ทรงพลังยิ่งกว่าคำพูดในความเงียบคลื่นพลังงานของคุณจะนิ่งและแม่นยำจักรวาลเริ่มได้ยินเสียงที่แท้จริงของใจคุณไม่ต้องบอกว่าอยากได้อะไรแค่เงียบให้ลึกพอแล้วพลังงานจะดึงดูดทุกสิ่งมาให้คุณพูดน้อยไม่ใช่ไม่มีอะไรจะพูดแต่พวกเขารู้ว่าพลังงานที่ไม่กระจัดกระจายคือพลังที่เปลี่ยนชีวิตได้จริงแล้วคุณพร้อมหรือยังที่จะเงียบเพื่อให้จักรวาลเริ่มทำงานแทนคุณสามารถฟังคลิปเต็มได้ที่ช่องสาระเรื่องเล่า